สำหรับ EP นี้นะครับผมพาทุกท่านมากันที่วัดป่าหมากหน่อครับหรือว่าเกาะแม่ไม้นั่นเองนะครับที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายอย่างมากเกี่ยวกับเมืองโยนกนครนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมพื้นที่บริเวณที่วัดนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือพื้นที่ภายในบริเวณวัดป่าหมากหน่อนะครับหรือว่าบริเวณเกาะแม่ไม้ครับที่นี่มีประวัติที่น่าสนใจมากๆเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อนๆสามารถหาข้อมูลกันต่อได้นะครับและใครที่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนให้มาที่นี่ครับโดยเฉพาะลูกหลานพญานาคนะครับแล้วจะได้รู้ว่าที่นี่ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายครับเอาละครับวันนี้ผมต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ